มีนมชมพูใช่ไหมคะ เร็วใช่ไหม ค่ะบานน้อยค่ะที่มีนมชมพูมีไข่มุกมีมุกไหมคะ อะไรนะ มุกพี่รู้ไหมทำไมหนูสั่งหวานน้อยค่ะ มันหวานมากไหมอ่ะเพราะว่านมชมพูมันเป็นเมนูที่หวานเยอะไง จริงเหรอคะ ใช่ หนูสั่งหวานน้อย เพราะว่าหนูเป็นคนที่หวานอยู่แล้วค่ะ แม่ค้าตามไม่ทันเลย จริงๆอยากมาซื้ออันนี้หลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าเวลาผ่านไปตรงนี้ปิดแล้วปิดกี่โมงคะเปิดกี่โมงคะ7 โมงเช้า20 บาทนะเรียบร้อยแล้วพี่จำหนูได้ด้วยเหรอคะทำไมอ่ะอ๋ออร่อยหมดเลยทำไมพี่ทำชานมอร่อยจังคะไม่เป็นนะคะแต่ว่าพี่มีเมนูแนะนำไหมคะพี่ชอบกินอันไหนที่สุดคะอันไหนโอกาสหน้าหนูมาลองอันนี้ค่ะได้เป็นนะคะอร่อยมาก